การภาวนานะถ้าอยากดีจริงๆให้พ้นทุกข์จริงๆต้องเด็ดเดี่ยวปฏิบัติสม่ำเสมอและใช้ความสังเกตใช้ความฉลาดการรู้เท่าทันที่ปฏิบัติอยู่ถูกไม่ถูกสังเกตเอาประเภทถึงเวลาก็มาฟังเทศตกค่ำก็เปิดซีดีกลางวันจิตหนีไปตลอดไม่รู้ไม่เห็นมันไม่ได้ผลหรอกอยากได้ผลจริงๆภาวนาให้มันต่อเนื่องไม่ได้แปลว่าภาวนาทุกวันต่อเนื่องหมายถึงภาวนาทั้งวันเท่าที่ทำได้ไม่ใช่แค่ทุกวันอยากได้ผลจริงๆต้องทำทั้งวันยกเว้นเวลาที่เราต้องทำงานที่ใช้ความคิดเวลานอกนั้นภาวนาได้ทั้งนั้นนะงั้นบางคนนะก็ฝึกไม่กี่ปีก็ได้ผลแล้วบางคนฝึก10 ปี20 ปี30 ปีอะไรเงี้ยไม่ได้ผลนับจำนวนปีแค่นั้นไม่พอหรอกแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีนะเวลาส่วนใหญ่คือหลงก็มาทำตามพิธีการในรูปแบบอะไรนะวันละเท่านั้นเท่านี้เวลาที่เหลือทิ้งไปตามกิเลสตามโลกไปงั้นเราไม่มีทางจะถอนตัวออกจากกระแสของโลกกระแสของกิเลสได้เลยถ้าเรามุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวจริงๆนะเพื่อจะพ้นทุกข์จริงๆนะตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเนี่ยรู้สึกกายรู้สึกใจไปเลยถ้าเรารู้สึกช้าก็มารู้สึกที่กายเช่นกายเราอยู่ในอิริยาบถอะไรตอนที่ตื่นนอนเนี่ยในท่าทางยังไงเช่นนอนยกแขนนอนกลางขานอนตะแคงซ้ายตะแคงขวาเนี่ยตอนตื่นเนี่ยรีบรู้สึกเลยถ้ารู้ละเอียดกว่านั้นอีกนะก็จะรู้เลยตอนตื่นเนี่ยหายใจออกหรือหายใจเข้าจะรู้ถ้าใจเราฝักใฝ่ในการภาวนาจริงๆนะมันดูง่ายๆเลยตื่นนอนมาก็ภาวนาเลยนะอันนั้นแสดงว่าเคยชินที่จะภาวนาแล้วใจจดจ่อใส่ใจที่จะภาวนาตื่นขึ้นมานอนยังไงก็รู้เลยนะอันนี้ยังถือว่าช้านะละเอียดขึ้นมาคือตอนที่ตื่นหายใจออกหรือหายใจเข้ารู้สึกเลยถ้าละเอียดกว่านั้นจะเห็นตั้งแต่จิตมันตื่นจิตมันขึ้นจากภวังค์ผุดขึ้นมาเป็นความรับรู้สติทำงานตั้งแต่จิตขึ้นจากภวังค์นะขึ้นมาปุ๊บเลยสติรู้สึกแล้วอันนั้นเร็วแต่ประเภทตื่นมาก็ยังนอนกลิ้งไปกลิ้งมาบิดไปบิดมาเดี๋ยวค่ำๆจะไปภาวนาตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาภาวนาเป็นเวลาบิดขี้เกียจอะไรเงี้ยไม่ได้กินหรอกวันๆนะอยู่กับความหลงมากกว่าอยู่กับความรู้สึกตัวตื่นขึ้นมานะไปเข้าห้องน้ำอะไรนะขับถ่ายดูกายดูใจไปเลยขับถ่ายได้สบายสะดวกอะไรเงี้ยดีใจรู้ว่าดีใจขับถ่ายไม่สะดวกนะรู้สึกอึดอัดกลุ้มใจกังวลอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะต้องขึ้นรถไปทำงานจะไปปวดท้องกลางทางหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนี่ยอ่านใจได้เลยนะตั้งแต่ตอนแค่เรื่องขับถ่ายก็ภาวนาได้
เมื่อก่อนได้ยินเรื่อยๆนะคนชอบสอนกันเวลาเข้าห้องน้ำนะไม่ต้องภาวนาเดี๋ยวบาปไม่บาปหรอกมีสติจิตเป็นกุศลอยู่แล้วมันจะไปบาปได้ไงถ้าขาดสตินั่นแหละมันถึงจะบาปได้มีสติไม่บาปหรอกจะกินข้าวนะก็มีสติไปเริ่มแต่ตามองเห็นหรือจมูกได้กลิ่นอาหารนะกลิ่นนี้ชอบกลิ่นนี้ไม่ชอบนะใจเรารู้สึกยังไงนะรู้ทันไปกินอาหารเข้าปากแล้วรสอย่างนี้อาหารที่เราชอบแท้ๆเลยแต่ว่าแม่ครัวคนนี้ทำไม่เอาไหนเลยแม่อร่อยเลยนะทีแรกได้กลิ่นอาหารที่เราชอบนะดีใจพอลิ้นกระทบรสนะโมโหเลยมันไม่อร่อยเลยมาทำอาหารกินด้วยกันทำครัวได้ไงแค่นี้ก็ทำไม่เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยอ่านไปเลยนะอ่านใจตัวเองไปจะทำอะไรก็คอยรู้สึกกายคอยรู้สึกใจไปจะแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรเนี่ยรู้สึกออกจากบ้านจะไปขึ้นรถไฟขึ้นรถเมล์หรือจะขับรถเองเนี่ยนะคอยรู้สึกไปถ้าขึ้นรถที่ขับเองอันนี้อย่าไปเข้าฌานอย่าไปเข้าสมาธิพยายามรู้สึกตัวไว้อย่าใจลอยตาหูจมูกลิ้นกายใจนะคอยระแวดระวังออกไปข้างนอกนะดูจะไปชนใครเขาหรือเปล่าหรือใครเขาจะมาชนหรือเปล่าอะไรอันนี้พอรถติดรถไม่ได้วิ่งแล้วรถติดอันนี้อ่านใจตัวเองได้นะรถติดนานหงุดหงิดรู้ว่าหงุดหงิดก็ภาวนานะไม่เว้นวรรคเว้นตอนภาวนาไปวันนี้รถไม่ติดดีใจรู้ไปเวลาขับรถก็ตั้งใจขับรถไม่ให้จิตรวมนะเคยมีลูกศิษย์บางคนนะขับรถเนี่ยได้ยินหลวงพ่อบอกตอนขับรถนะให้มีสติไว้คอยดูโลกข้างนอกไว้อย่าหลงทำสมาธิรวมเข้ามาข้างในเอาไว้รถจอดแล้วนะค่อยภาวนาดูจิตดูใจรายนี้มันไปดูอีกท่าไหนเนาะหลับไปเลยหลับอยู่กลางสี่แยกนะติดไฟแดงอยู่ก็หลับอย่างนั้นนะรถคันหลังก็บีบแตรแล้วก็ไม่ตื่นนะแหมจิตรวมลึกเหลือเกินทำผิดหน้าที่นะตอนที่ต้องยุ่งข้างนอกเนี่ยพยายามรู้สึกตัวไว้อย่าให้จิตรวมลึกลงไปเนี่ยการภาวนานะเราค่อยๆทำทุกกิจกรรมที่เราไม่ต้องใช้ความคิดนะไม่ต้องระมัดระวังอะไรเงี้ยคอยรู้สึกไปทั้งวันมันภาวนาได้ทั้งวันนะอย่างไปถึงที่ทำงานนะเปิดคอมระหว่างนี้ก็จิบกาแฟนะมีความสุขนะรู้ว่ามีความสุขไปนะคิดถึงงานแล้วเครียดรู้ว่าเครียดนะพอรู้ว่าเครียดนะใจเป็นกลางสังเกตดูใจไม่เป็นกลางให้รู้ทันถ้าเครียดแล้วใจเป็นกลางนะดีนะนั้นใจเป็นกลางความเครียดจะหายไปก็เหลือความรู้สึกตัวนะสติสมาธิปัญญาอะไรเนี่ยจดจ่อกับการทำงานไปทำแล้วเบื่อทำแล้วเหนื่อยทำแล้วหงุดหงิดอะไรเนี่ยรู้ทันได้ฝึกนะแทรกการปฏิบัติเข้าในกิจกรรมต่างๆมากที่สุดที่จะทำได้ตกเย็นเลิกงานแล้วหรือค่ำๆบางคนเลิกงานค่ำๆกลับบ้านไม่ต้องไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ที่ไหนหรอกให้สิ่งเหล่านั้นพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าอบายมุขเราลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเราก็ไม่ไป
คนที่เขาไม่ใช่ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเขาก็ไปก็เรื่องของเขากรรมใครกรรมมันเราหมดธุระอะไรเราก็กลับบ้านอาบน้ำพักผ่อนนิดหน่อยนะพอให้หายเหนื่อยหายเครียดภาวนานั่งสมาธิเดินจงกรมไปวันหนึ่งนะเราภาวนามาตั้งแต่ตื่นนอนเลยก็แทรกการภาวนาเข้าไปในการใช้ชีวิตประจำวันนี่แหละโยมหลวงพ่อก็ทำแบบนั้นแหละประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงกว่าๆอย่างเงี้ยถ้างานมันไม่รีบนะหลวงพ่อก็ลุกเดินไปห้องน้ำเดินไปที่อื่นมันดูผิดสังเกตไปเดินไปห้องน้ำเห็นร่างกายมันทำงานไปร่างกายมันเดินไปจิตใจเราเป็นไงเราคอยรู้ไปนี่หลวงพ่อแทรกการปฏิบัติลงไปในชีวิตจริงๆนะชั่วโมงหนึ่งนะแทรกเข้ามาได้5 นาทีนะ12 ชั่วโมงเท่ากับเราภาวนาไปแล้ว1 ชั่วโมงนะ5 นาทีคูณ12นะได้60แล้วไม่ใช่น้อยเราเวลาไปทิ้งเนี่ยเยอะแยะเลยวันหนึ่งเราบอกภาวนามาหลายปีแล้วไม่ได้ผลจริงๆภาวนาน้อยมากเลยน้อยนี่ถ้าเราแทรกการปฏิบัติเข้าไปในการดำรงชีวิตได้นะการภาวนาของเราเยอะแยะเลยวันหนึ่งไอ้คำว่าไม่มีเวลาภาวนาเนี่ยจะไม่มีหรอกหลวงปู่ดูลท่านเคยบอกนะถ้ามีเวลาหายใจก็มีเวลาปฏิบัติถ้าไม่ได้หายใจแล้วตายไปแล้วนะก็ไม่ได้ปฏิบัติที่บอกว่าไม่มีเวลาปฏิบัตินั่นเป็นข้ออ้างถ้าเรารวมการปฏิบัติเข้ากับการใช้ชีวิตจริงได้นะมีเวลาตลอดเลยอย่างถ้าเราขึ้นรถเมล์อะไรเนี่ยนะขึ้นรถเมล์เราไม่ต้องขับเองไม่ต้องระวังอะไรมากระวังคนล้วงกระเป๋าเท่านั้นนะหายใจไปพุทโธไปอะไรเนี่ยได้ปฏิบัติช่วงไหนจิตวุ่นวายจิตเหน็ดเหนื่อยนะก็ทำสมถะได้เราไม่ต้องขับรถเองช่วงไหนจิตมีกำลังแล้วก็เดินปัญญาไปเห็นจิตกระทบอารมณ์ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์แล้วจิตมันหวั่นไหวเปลี่ยนแปลงขึ้นมามีสติรู้ไปเนี่ยตั้งแต่ตื่นนอนนะภาวนาไปเรื่อยนะจนกลับมาบ้านนั่งสมาธิเดินจงกรมอะไรเงี้ยเอาแต่หลงโลกถึงเวลานอนอยู่ในสมาธิแล้วหายใจเข้าพุทหายใจออกโทอะไรก็ได้นะดูร่างกายมันนอนดูร่างกายมันหายใจใจเราเป็นคนดูสบายๆไปเรื่อยๆหลับเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแต่ถ้าเราไม่ชำนาญนะจิตมันเป็นสมาธิขึ้นมามันสว่างขึ้นมาที่ไม่ได้นอนทั้งคืนเลยคืนเดียวไม่เป็นไรหลายๆคืนร่างกายก็ทรุดโทรมได้เหมือนกันและต้องรู้จักผ่อนสมาธิเวลาเราจะนอนแล้วเราภาวนามาช่วงหนึ่งแล้วนอนนั่งภาวนาหรือเดินจงกรมมาพอสมควรแล้วลงมานอนแล้วให้นอนภาวนาถ้าจิตมันสว่างขึ้นมาไม่ยอมหลับนะต้องรู้จักคลายสมาธิออกคลายสมาธินะทำใจให้สบายนะวางอารมณ์กรรมฐานตัวนั้นไปก่อนอย่างเรารู้ลมเนี่ยเราก็วางลมไปนะจิตสว่างสงบสบายอยู่นะไม่ดึงไม่รั้งเอาไว้ไม่ควบคุมเอาไว้แป๊บเดียวก็หลับแล้วแต่ถ้าเราคุมเข้มนะสติเข้มแข็งจดจ่ออยู่ที่จิตเนี่ยไม่หลับหรอกนี่สมควรจะหลับก็คลายออกแล้วก็หลับไปยังไม่สมควรจะหลับยังมีเรี่ยวมีแรงภาวนาอยู่ก็นอนภาวนาก็ยืนเดินนั่งมาทั้งวันแล้วเหนื่อยแล้วเมื่อยแล้วเปลี่ยนไม่ใช่อิริยาบถนอนจนกระทั่งหลับนะหลับ
ถ้าเราภาวนาอย่างนี้ตอนที่เราตื่นนะเราจะรู้ทันทีเลยที่ตื่นเพราะตอนหลับเนี่ยเราภาวนาจนหลับไปใจสงบใจสบายหลับปุ๊บไปนะตอนตื่นนะรูปร่างหน้าท่าทางเราเป็นยังไงนะรู้สึกหรือหายใจออกหายใจเข้ารู้สึกเลยถ้าสติเร็วจริงเห็นจิตเคลื่อนขึ้นจากภวังค์เลยเนี่ยถ้าเราทำอย่างนี้ได้เท่ากับเราภาวนาได้24 ชั่วโมงนะต่อเนื่องไปตอนหลับก็ได้พักผ่อนจริงๆถ้าเราทรงสมาธิแล้วเราหลับเนี่ยเราหลับไม่นานหรอกมันจะพอถ้าพอแล้วเรายังขี้เกียจอยู่ไม่ตื่นขึ้นมามันจะฝันนี่บางทีในฝันนะถ้าภาวนาชำนาญเนี่ยฝันขึ้นมาเรามีสติรู้นะว่างออกไปนะใจสว่างพักอยู่ในความสว่างนะพอสมควรแล้วคลายจิตออกหลับลงภวังค์อีกเนี่ยฝึกตัวเองทุกวันนะจะเป็นชำนิชำนาญสติก็ชำนาญอัตโนมัติเลยสมาธิก็ชำนาญจะใช้สมาธิเพื่อกิจการอะไรใช้ได้เอาสมาธิไปทำงานก็จดจ่อในการทำงานได้ไม่ได้ขี้เกียจทำงานไปตรอมใจไปอะไรนะไม่ใช่มีความสุขในการทำงานอยู่งานของเราก็จะดีด้วยสติจดจ่อสมาธิจดจ่อเวลาทำอย่างอื่นก็ใช้สติใช้สมาธิให้สมควรภาวนาไปเรื่อยๆนะกวาดบ้านถูบ้านอะไรเงี้ยเห็นกายมันทำงานเห็นใจมันทำงานไปรู้สึกอย่างนี้เรื่อยๆเราจะไม่บ่นนะว่าเราไม่มีเวลาภาวนาพวกที่บ่นว่าไม่มีเวลาภาวนาคือพวกไม่ภาวนาหลวงปู่ถึงพูดนะหลวงปู่ดูลนะถ้ามีเวลาหายใจก็มีเวลาภาวนาหายใจด้วยความรู้สึกตัวมันก็ภาวนาเรียบร้อยแล้วรู้สึกไปเรื่อยๆนะทุกลมหายใจเข้าออกหายใจเข้ามาหายใจออกไปชีวิตก็หมดไปส่วนหนึ่งแล้วใกล้ความตายไปส่วนหนึ่งแล้วตลอดเวลาภาวนาลึกลับซับซ้อนแบบคนอื่นไม่เป็นนะแค่หายใจนี่ก็ใช้ได้แล้วนะหายใจเป็นนะหายใจไปแล้วก็รู้สึกไปนะชีวิตเราสั้นลงเรื่อยๆแล้วนะอะไรเงี้ยอันนี้เรียกว่าเราเจริญมรณสติไปเรื่อยๆนะเห็นร่างกายเนี่ยไม่มีสาระแก่นสารอะไรนะไม่นานก็แตกสลายนะตัวนี้เป็นการเจริญปัญญาแล้วเฝ้ารู้เฝ้าดูไปนะแค่นี้ก็ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้นะกรรมฐานเยอะแยะไปหมดนะทำอะไรไม่ได้ก็คิดถึงลมหายใจนะเนี่ยชีวิตเราอยู่ที่ลมนี่ลมหยุดก็ตายนะดูอย่างนี้ก็ได้รู้สึกไปอย่างนี้ก็ได้นะหรือเห็นว่าชีวิตเนี้ยหมดไปสิ้นไปทุกลมหายใจเข้าออกก็ได้พระพุทธเจ้านะท่านเคยตั้งโจทย์ถามพวกพระทั้งหลายว่าวันหนึ่งคิดถึงความตายกี่ครั้งบางองค์ก็บอกว่าคิดถึง1 ครั้งตอนก่อนจะนอนท่านบอกโอ้ยประมาทนะบางองค์ก็คิดหลายครั้ง7 ครั้ง10 ครั้งอะไรเนี่ยพระพุทธเจ้าว่าประมาทหมดเลยแล้วท่านบอกว่าท่านเห็นความตายอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกตอนหลวงพ่อยังไม่เจอหลวงปู่นะหลวงพ่ออ่านพระไตรปิฎกเจอตรงนี้หลวงพ่องงไม่คิดว่าท่านหลอกหรอกนะแต่ถ้าท่านเห็นความตายอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกท่านไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยเหรอนี่ทำไมงานท่านก็เยอะแยะค่อยภาวนานะเราจะรู้เลยว่าเราตายอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกจริงเวลาทำงานอื่นๆก็ทำไป
มีเวลาปุ๊บเราก็เห็นร่างกายกำลังตายถูกลมหายใจเข้าออกนะรู้สึกไปวันหนึ่งได้100 ครั้ง1,000 ครั้ง10,000 ครั้งอะไรเนี้ยจะถี่ขึ้นเรื่อยๆนะอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านบอกท่านเห็นความตายท่านคิดถึงความตายนะทุกขณะจิตเลยนะอันนั้นท่านภาวนาเสร็จแล้วจบแล้วจิตท่านอยู่กับธรรมธาตุล้วนๆมองลงมาที่ขันธ์เนี่ยจะขันธ์ภายในคือขันธ์ของเจ้าชายสิทธัตถะหรือขันธ์ของคนอื่นของสัตว์อื่นอะไรนะก็เห็นความตายเกิดขึ้นตลอดเวลาในขันธ์ของเจ้าชายสิทธัตถะนะก็มีความตายอยู่ตลอดเวลาเนี่ยจิตที่มันทรงธรรมเต็มที่นะก็เห็นธรรมอยู่งั้นนะถ้าพวกเรายังไม่ถึงตรงนั้นนะเราก็ดูได้100 ครั้ง1,000 ครั้งอะไรเงี้ย10,000 ครั้งหายใจไปแล้วก็รู้สึกไปนะชีวิตเนี่ยหมดไปสิ้นไปทุกลมหายใจเข้าออกอะไรเงี้ยเราจะไม่ประมาทหรอกคนประมาทนั่นคือคนที่มันไม่คิดว่ามันจะตายเร็วไม่คิดแต่ว่าความตายนั้นยังอยู่ไกลตัวเองค่อยๆฝึกนะภาวนาบางคนมีศรัทธานะขยันภาวนามีศรัทธามีวิริยะนะแต่มันไม่มีปัญญาครูบาอาจารย์บางองค์ท่านบอกมันไม่มีหัวนะมันไม่มีปัญญาพิจารณาที่ทำอยู่ตรงนี้นะเป็นไปเพื่อลดละกิเลสไหมหรือเป็นไปเพื่อสะสมกิเลสนะกระทั่งนั่งสมาธิเดินจงกรมนะบางคนไม่ได้ทำเพื่อลดละกิเลสนี่บางคนทำเพื่อพอกพูนกิเลสหรือตอบสนองกิเลสนั่งสมาธิมากก็ภูมิใจนะกูเป็นคนดีอะไรนะคนอื่นเป็นคนเลวกูดีอะไรนะอย่างนี้เรียกว่านั่งพอกพูนกิเลสไม่ฉลาดในการปฏิบัติถ้าเราฉลาดในการปฏิบัตินะการภาวนาเราจะไม่ยาวหรอกเพราะฉะนั้นถ้าเราเดินโดยมีปัญญาประกอบนะภาวนาเดินหมายถึงการเจริญถ้าเราเจริญสติเจริญปัญญาไปเนี่ยมีปัญญาประกอบอยู่มันจะได้ผลเร็วบางคนภาวนาไม่ได้ผลเลยนะเพราะภาวนาแบบศรัทธางมงายภาวนาไปสนองกิเลสเลยแล้วทำไปด้วยความงมงายความงมงายมันกิเลสนะนั้นทำไปด้วยกิเลสมันไม่ได้อะไรขึ้นมามันก็ได้กิเลสนั่นแหละได้ทุกข์บางคนมีหัวฉลาดภาวนาอยู่นะจิตสว่างว่างขึ้นมายินดีพอใจว่าตรงนี้ดีเลยนะนี่อาศัยความสังเกตนะอาศัยโยนิโสมนสิการนี่มีหัวมีปัญญามีโยนิโสมนสิการนะตรงนี้เราไปติดความว่างแล้วติดความสว่างติดโอภาสติดความว่างอากาศโอภาสคือความสว่างนะอากาศนี่คือช่องว่างถ้าไปติดอยู่ตรงนี้ก็ใช้อะไรไม่ได้สบายอย่างเดียวแต่โง่อยู่งั้นเนี่ยมีโยนิโสกำกับนะสังเกตไปนี่เรียกว่าเรามีหัวในการปฏิบัติไม่มีโยนิโสทำตะบี้ตะบันไปลำบากเหนื่อยพอไปได้ไหมไปได้แต่ช้าหน่อยถ้ามีโยนิโสกำกับอยู่นะไปได้เร็วแต่โยนิโสไม่ได้แปลว่าฟุ้งซ่านไม่ใช่คิดพิจารณาไม่ใช่มันแค่คอยสังเกตสิ่งที่มีที่เป็นที่ทำอยู่เนี่ยมันเป็นไปเพื่อการลดละกิเลสเพื่อเจริญกุศลหรือเปล่าสังเกตตัวเองไปหรืออย่างบางคนตั้งปณิธานพรรษานี้จะทำให้โน้นอย่างนี้บังคับตัวเองมากมายถ้าสังเกตดูมีโยนิโสก็สังเกตนี่ทำไปเพื่ออะไรถ้าอย่างบางคนจะเป็นพระนะในพรรษาเนี่ยสมาทานธุดงค์ข้อนั้นข้อนี้อะไรเงี้ยถ้าโยนิโสแล้วก็รู้ว่าเนี่ยทำไป
เพื่อฝึกตัวเองนะฝึกจิตใจให้มันไม่ติดในกามนะอย่างนี้เรียกว่าทำโดยรู้วัตถุประสงค์อย่างนี้ทำฉลาดนะทำแล้วรู้เหตุรู้ผลอย่างนี้เรียกว่ามีโยนิโสทำแล้วคงจะดีนะเห็นพระพุทธเจ้าก็ว่าดีพระมหากัสสปะก็ว่าดีครูบาอาจารย์ก็ว่าดีทำไปแล้วเราจะได้ดีบ้างนะนี่โลภแล้วไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอกแต่ทนไปเรื่อยๆวันหนึ่งปิ้งขึ้นมาฉลาดขึ้นมาก็เป็นได้เหมือนกันงั้นเราภาวนานะตั้งแต่ตื่นจนหลับมีโยนิโสมนสิการกำกับตัวเองไว้ธรรมเนี้ยเป็นไปเพื่อลดละกิเลสเพื่อเจริญกุศลหรือเปล่าสิ่งที่เรียกว่ากุศลคืออาโลภะอาโทสะอาโมหะไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนั่นแหละคือตัวกุศลตัวอกุศลก็คือตัวโลภโกรธหลงเพราะฉะนั้นเราดูไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นไปเพื่อความโลภโกรธหลงหรือเพื่อความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงถ้าใจเรามันโลภมากนะบางทีก็ต้องมีอุบายช่วยลำพังเจริญสติเจริญปัญญาดูเนี่ยทีสู้ไม่ไหวใจมันโลภมากก็ฝึกตัวเองฝึกยังไงฝึกด้วยการทำทานมันหวงนักเหรอหวงก็สละฝึกตัวเองให้รู้จักสละเนี่ยก็ค่อยๆดีขึ้นค่อยๆพัฒนาขึ้นนะความตระหนี่หวงแหนอะไรมันค่อยๆลดลงนะอกุศลลดลงนะทีแรกอย่างเราให้เสื้อผ้าให้อาหารคนยากคนจนอะไรนะทีแรกอาจจะเจอกิเลสนะให้แล้วเพื่อเราจะได้บุญเยอะๆชาติหน้าเราจะได้รวยอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้เจอกุศลเจออกุศลนะนี่พอเราให้แล้วเรารู้สึกตลอดเวลาที่เราให้แล้วมีความสุขนะมันเป็นบุญนะบุญนะนำความสุขมาให้นะแล้วเราก็เห็นคนที่ได้รับเนี่ยเขาก็มีความสุขนะเนี่ยใจมันเริ่มอิ่มเริ่มเต็มนะไม่ใช่ทำแล้วเพื่อตัวเองจะได้รวยจะได้อย่างนั้นอย่างนี้แต่เราทำความดีไปแล้วเราพบว่าสิ่งตอบแทนที่เราได้ทันทีนะคือความสุขนะแล้วคนที่ได้รับความช่วยเหลือจากเราเขาก็ได้ความสุขเราดูใจเราค่อยๆอิ่มนะถ้าไปไม่ได้ทำเพราะโลภแล้วรู้สึกว่าเนี้ยเป็นสิ่งที่ควรทำแล้วตัวเองก็มีความสุขคนอื่นก็มีความสุขไม่ใช่ทำเพื่อกูจะดีกูจะเด่นกูจะเหนือคนอื่นกูจะรวยกว่าคนอื่นนะใจมันจะค่อยๆพัฒนานะทีแรกเริ่มจากกิเลสก่อนไม่เป็นไรหรอกทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเราค่อยสังเกตดูเวลาทำความดีมันจะมีความสุขอย่างพวกเราบางทีไปปล่อยปลารู้สึกไหมตอนเราปล่อยปลาเรามีความสุขแต่พวกหนึ่งมันไปตกปลาใช่ไหมมันจับปลาได้มันก็มีความสุขนะแต่ปลาไม่มีความสุขแต่เราปล่อยปลาใช่ไหมเราก็มีความสุขปลาก็มีความสุขคนขายปลาก็มีความสุขความสุขเผื่อแผ่ทั่วๆกันแล้วเราค่อยๆสังเกตไปใจมันจะค่อยร่มค่อยเย็นนะมีความสุขนี่มันค่อยๆลดละให้ความโลภลงไปความเห็นแก่ตัวก็ลดลงอกุศลลดลงกุศลก็เจริญขึ้นหรืออย่างขี้โมโหอย่างนี้นะขี้โมโหเราก็หัดมองคนอื่นด้วยความเมตตาบ้างเข้าใจเขาบ้างอะไรเงี้ยใจเราก็เกิดความเมตตาขึ้นมาแทนที่โทสะอย่างดูประวัติครูบาอาจารย์หลายองค์นะพื้นจิตท่านเนี่ยเป็นคนขี้โมโหโทสะแรงพอท่านภาวนาจนจบเนี่ยนะท่านเมตตาแรงมากเลยนะแรงกว่าคนทั่วๆไปหรือพระทั่วๆไปที่ฝึกมาธรรมดาซะเองทั้งที่พื้นเดิมเนี่ยโทสะทั้งนั้นเลยมันพลิกจากอกุศลสุดโต่งข้างอกุศลนะโทสะอย่างรุนแรงนะพลิกกลับมาเป็นกุศลคือเมตตาอย่างรุนแรงเลยนะกระแสเมตตาท่านเนี่ยกว้างขวางนะ
แค่คิดถึงท่านเราก็ร่มเย็นขึ้นมาแล้วมีครูบาอาจารย์หลายวงนะที่เป็นอย่างนั้นนะท่านอยู่กับเมตตาเมตตาของท่านไม่ใช่เมตตาพรหมวิหารนะเป็นระดับเมตตาอัปปมัญญาเมตตาพรหมวิหารอย่างพ่อแม่เนี่ยเมตตาลูกคือเมตตาแบบจำกัดกลุ่มเป้าหมายเฉพาะเมตตาเฉพาะลูกเราแต่เมตตาอัปปมัญญาเนี่ยเมตตาไม่มีประมาณไม่จำกัดกลุ่มเป้าหมายเมตตาไปทั่วถึงทุกสรรพสัตว์เมตตากระทั่งศัตรูนะคนที่เราเคยเกลียดเคยอะไรนะถึงจุดหนึ่งก็เมตตาขึ้นมาแทนน่าสงสารอย่างไรนะทำไมเป็นอย่างนี้แล้วตัวหนึ่งที่เมตตาด้วยคือไอ้ตัวนี้นะบางคนเมตตาตัวอื่นหมดเลยลืมเมตตาตัวเองไอ้ตัวนี้ก็สัตว์ตัวหนึ่งเหมือนกันกว่าเมตตามจะทั่วถึงเนี่ยพยายามฝึกตัวเองทุกวันนะตั้งแต่ตื่นฝึกอยู่ในศีลในธรรมไปเรื่อยๆจนถึงนอนหลับวันหนึ่งนะเราจะไม่บ่นเลยว่าไม่มีเวลาภาวนาเราภาวนาแทบทั้งวันเลยมีงานวิจัยอันหนึ่งนะนานมากเนี่ยเดี๋ยวนี้ตัวเลขนี้ข้อมูลนี้อาจจะใช้ไม่ได้แล้วบอกวันหนึ่งนะคนที่บอกว่าทำงานวันละ8 ชั่วโมง10 ชั่วโมงอะไรเนี่ยทำงานจริงๆนะที่ใช้สมองจริงๆ4 ชั่วโมงครึ่งประมาณนั้นเวลาที่เหลือเอาไว้ฟุ้งซ่านไม่ได้ทำงานหรอกงานสมมติตั้งแต่เราตื่นจนเราหลับเนี่ยกี่ชั่วโมงสมมติเราหลับ8 ชั่วโมงมีเวลาที่ตื่นอยู่เท่าไหร่16ใช่ไหม16 ชั่วโมง16 ชั่วโมงเนี้ยเอาไว้ทำงานจริงๆ4 ชั่วโมง4 ชั่วโมงครึ่งเหลือเท่าไหร่ตรงนั้นแหละเอาไปภาวนาได้10 กว่าชั่วโมงนะ10 กว่าชั่วโมงเราจะไม่พูดเราไม่มีเวลาภาวนาแล้วเราจะไม่บ่นนะว่าทำไมคนนั้นเขาภาวนาเร็วเราภาวนาตั้งหลายปีสู้เขาไม่ได้ภาวนาหลายปีวันหนึ่งทำตอนก่อนนอนครึ่งชั่วโมงอะไรนะเวลาที่เหลือไว้หลงในขณะที่คนหนึ่งภาวนาวันหนึ่งทั้ง10 กว่าชั่วโมงจะไปสู้กันได้ไงไม่ต้องไปอิจฉาใครเลยนะใครเขาเร็วนะคนที่เขาภาวนาได้เร็วนะด้วยเหตุผล2 อย่าง1เขาเคยทำมาแล้วคล้ายๆน้ำมันจะเต็มแจกันนะใส่น้ำลงไปมันจะเต็มอยู่แล้วเติมนิดหน่อยก็เต็มนะกับคนซึ่งมันไม่เคยฝึกนะไม่ต้องเริ่มต้นนับหนึ่งเลยต้องสะสมงั้นให้บุญเก่าปุเพกตาปุญญาตามีบุญเก่าอยู่ช่วยให้เราภาวนาได้เร็วอีกอันหนึ่งคือกรรมใหม่ของเราเนี่ยภาวนาวันหนึ่งภาวนาถูกหรือผิดนี่ตัวแรกเลยอันที่สองถ้าภาวนาถูกภาวนาแค่ไหนภาวนานิดหน่อยจะไม่ได้ผลอะไรนักหนาวันหนึ่งตามใจกิเลส15 ชั่วโมงนะภาวนาครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยไม่ได้อะไรหรอกแต่ก็ดีกว่าไม่ทำเลยเรียกว่าทำพอเป็นนิสัยผ่านพระพุทธเจ้าไปอีกหลายองค์เลยก็อินทรีย์แก่กล้ากว่านี้แล้วก็ภาวนาง่ายขึ้นเพราะงั้นตั้งใจสมัยนะวางใจสมัยว่าเราจะภาวนาตั้งแต่ตื่นจนหลับตอนไหนที่ไม่ต้องใช้ความคิดในการทำงานไม่ต้องคิดนะตอนนั้นภาวนาไว้อยู่กับเครื่องอยู่ของเราไปเช่นหายใจออกหายใจเข้ารู้สึกตัวไปหรือรู้สึกถึงความตายอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกเนี่ยหายใจเข้าเราก็ตายไปทีแล้วหายใจออกเราก็ตายเพิ่มขึ้นค่อยๆตายไปเรื่อยๆพิจารณาอย่างนี้นะใจจะมีกำลังออกจากโลกคนที่มันวุ่นวายอยู่กับโลก
หลงโลกแย่งชิงทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเพราะมันไม่เคยพิจารณาความตายถ้ามันรู้ว่าไม่นานมันจะตายเนี่ยนะมันจะมาแย่งอะไรกันนักหนาในโลกแย่งทรัพย์สินเงินทองแย่งอำนาจแย่งอะไรชื่อเสียงอะไรต่ออะไรหาสาระไม่ได้เลยตอนตายก็สูญเสียทุกอย่างนะที่เคยไปแย่งเขามาได้นี่คนโง่ก็เป็นอย่างนั้นแหละเหน็ดเหนื่อยวุ่นวายอยู่กับโลกตอนที่ช่วงชิงก็ทำบาปอกุศลมากมายสร้างความวุ่นวายเดือดร้อนให้ตัวเองแล้วก็แพร่ความเดือดร้อนไปให้คนอื่นบางทีก็ใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือคนอื่นบาดเจ็บล้มตายติดคุกติดตารางไม่เป็นไรนะกูได้ประโยชน์กูฉลาดไอ้พวกนั้นเป็นเครื่องมือมันโง่ที่จริงไอ้โง่ที่สุดคือไอ้คนที่ทำชั่วนั่นแหละมันโง่ถ้ามันไม่โง่มันไม่ชั่วหรอกนะแต่ว่าสัตว์โลกก็อย่างนั้นแหละเราไปแก้ที่เขาไม่ได้เราก็พัฒนาตัวเราเองมาถึงวันนี้นะภาวนามาถึงจุดหนึ่งเราจะรู้เลยว่าโลกนี้ไม่มีอะไรโลกนี้มีแต่ทุกข์โลกนี้ไม่มีอะไรนะมีแต่การแข่งแย่งทำร้ายกันตลอดเวลาไม่มีอะไรหรอกนอกจากทุกข์ใจมันก็รู้สึกว่าไปให้พ้นซะดีกว่าถ้ากำลังบารมีเราพอนะเราก็พ้นไปเลยบรรลุมรรคผลไปถ้าไม่พอเนี่ยหลายๆคนนะตั้งปณิธานเนี่ยช่วงนี้จะไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์ตั้งใจไว้งั้นเลยเวลาพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้แล้วค่อยกลับมาเกิดอธิษฐานอย่างนั้นเลยเวลาทำความดีนั้นภาวนาไปด้วยแล้วตั้งจิตอธิษฐานไปโลกตอนนี้มันอยู่ไม่ไหวแล้วนะน้ำก็จะท่วมแล้วอะไรๆก็รุนแรงไปหมดเลยเบียดเบียนกันก็เยอะอย่างนี้นะขอไม่อยู่กับมันละขอไปอยู่ในเทวโลกในพรหมโลกแล้วถ้าพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งมาตรัสรู้นะขอให้เรารู้แล้วมาศึกษาธรรมะต่อแต่ไปอยู่ในเทวโลกพรหมโลกอย่าไปประมาทนะต้องไปภาวนาต่อค่อยๆทำไปเรื่อยๆเนี้ยก็จะสบายเมื่อก่อนก็มีพระองค์หนึ่งนะสมัยก่อนท่านก็ตั้งความปรารถนาไว้ว่าไม่อยู่กับโลกหรอกไปอยู่ในพรหมโลกถ้าพระพุทธกับใดมีพระพุทธเจ้าเนี่ยขอให้ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ตั้งใจอย่างนั้นก็มีนะไม่ใช่ไม่มีแต่ตอนอยู่ในพรหมโลกก็ภาวนาไม่ใช่ไม่ภาวนาทำไม่ได้นะค่อยๆฝึกตัวเองอย่าอยู่กับเขาเลยโลกนี้ก็ปล่อยให้ชาวโลกเขาอยู่ไปเถอะเมื่อ30 กว่าปีก่อนนะมีครูบาอาจารย์องค์หนึ่งนะท่านบอกท่านนั่งอยู่แล้วท่านก็พิจารณาแล้วท่านก็บอกว่าโอ้ตอนนี้สัตว์นรกเนี่ยขึ้นมาเกิดในบ้านในเมืองเนี่ยเยอะแยะเลยช่วง30-40 ปีก่อนนะคนภาวนาเยอะนะคนมีศีลมีธรรมยังเยอะอยู่แต่ครูบาอาจารย์ท่านออกปากเลยว่าเนี่ยสัตว์นรกมันกำลังขึ้นมาต่อไปบ้านเมืองมันจะร้อนจะอยู่ไม่ได้หรอกท่านบอกพวกเราอย่าอยู่กับเขาเลยนะภาวนาไปให้พ้นจากสิ่งเหล่านี้เราไปแก้มันไม่ได้หรอกสัตว์ในนรกมันขึ้นมาเยอะแยะมันถึงวาระที่มันจะขึ้นมานะเราก็จะดูได้นะทุกวันนี้จิตใจแบบนรกมันเต็มบ้านเต็มเมืองนรกมันเป็นยังไงนรกมันเร่าร้อนรู้สึกไหมบ้านเมืองยุคนี้มันเร่าร้อนเหลือเกินอยู่ดีๆก็หาเรื่องให้เร่าร้อนขึ้นมาหลอกคนโน้นหลอกคนนี้นะใช้เป็นเครื่องมือไม่มีความสงบสุขแล้วอันนี้ท่านบอกมาตั้ง30 กว่าปีแล้วนะ
ที่จริงท่านเล่าเยอะกว่านั้นนะแต่พูดไปแล้วมันจะกระทบระหว่างประเทศ เอานิดหน่อยก็พอท่านเคยบอกท่านบอกในวาระเดียวกันเนี้ยท่านบอกเมื่อก่อนพวกเราอยู่อินเดียนะคนมีบุญอยู่ที่นั่นเยอะเลยนี่พอคนมีบุญเยอะๆนะรัศมีมันแผ่ซ่านออกไปนะพวกจะขึ้นจากนรกมันเห็นแสงจิตเกาะขึ้นมาท่านบอกสุดท้ายเราก็หนีมาอยู่เมืองไทยนี่แหละตอนนี้มันขึ้นมาอีกแล้วนะเราหนีที่ขึ้นข้างบนอันนี้ต่อไปอีกถ้าไม่จบนะไม่จบกันไปภาวนานั้นเราไปแก้ที่คนอื่นไม่ได้หรอกเขาก็มีพื้นฐานของเขามาแบบนั้นบางคนทำมาทั้งบาปทั้งบุญนะทำบุญมาเช่นเคยทำทานเคยอะไรอย่างเงี้ยเกิดมาชาตินี้ร่ำรวยแต่ก็เคยทำบาปอกุศลไว้อยากใหญ่อยากโตอยากอะไรเงี้ยก็เป็นอย่างนี้แหละโลกคนมันก็มีทั้งดีทั้งชั่วในตัวเองพวกเราก็เหมือนกันก็มีทั้งดีทั้งชั่วอยู่ในตัวเองแต่สัดส่วนมันเป็นยังไงเราภาวนานะไอ้ส่วนที่ชั่วก็ลดซะส่วนที่ดีก็พัฒนาซะคนอื่นก็ปล่อยเข้าไปได้สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมวันนี้เทศเท่านี้ก็พอแล้วเทศมากกว่านี้เดี๋ยวจะกลายเป็นเล่านิทานที่ครูบาอาจารย์เล่านะ แต่ครูบาอาจารย์รุ่นนี้ท่านก็บอกนะบอกว่าคนรุ่นพวกเราเนี่ยจำนวนมากนะจำนวนมากๆจะลงนรกเคยขึ้นมาจากไหนก็จะกลับไปที่นั้นท่านบอกอย่างนี้นะพวกเราหนีขึ้นไปซะอย่าอยู่เลยส่งกันบ้านเบอร์หนึ่งทำทุกอย่างเพราะคิดว่าเป็นหน้าที่แต่ไม่ค่อยมีความสุขกับสิ่งที่ทำใจเครียดหลงนานจิตไม่มีกำลังทำสมถะโดยหายใจเข้าพุทธออกโทนับ1 ถึง 100แล้วนับถอยหลังช่วงแรกรู้สึกจิตมีกำลังหลังๆคิดว่าทำใจให้นิ่งไม่รู้สึกว่ามีกำลังขอหลวงพ่อชี้แนะการปฏิบัติด้วยค่ะมันติดสมาธินะมันติดนิ่งแทนที่จะนิ่งๆอย่างนี้นะปล่อยให้จิตมันเคลื่อนออกมาดูลงในร่างกายพิจารณาร่างกายไปผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเนี่ยดูไปทีละส่วนทีละส่วนเป็นของไม่สวยไม่งามไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเนี่ยพิจารณาเข้าไปจิตจะได้หลุดออกจากที่ติดอยู่ตรงเนี้ยมันติดนิ่งอย่างนี้นะอยู่อย่างเงี้ยนี่มันจะไม่ออกมานะถ้าติดค้างอยู่หลวงพ่อกุศลจูนจิตให้เท่าแล้วทำหน้าให้ดูแล้วนะเนี่ยตรงนี้ดีกว่าตะกี้นะถ้าอยู่อย่างตะกี้ไม่เจริญหรอกก็อยู่แค่นั้นแหละนะงั้นถอดออกมาถอยออกมาอยู่ตรงเนี้ยแล้วคอยรู้สึกเอาจิตที่มันเคยสะสมสมาธิมามันไม่ได้เสียหายมากหรอกนะถ้าเดินต่อสมาธิที่ฝึกไว้มันเป็นกำลังที่ให้เราเดินต่อไปได้ดีแต่ว่าอย่าติดอยู่ที่เดิมเท่านั้นนะออกมานะแล้วมาดูลงไปพิจารณาลงในร่างกายนี้เรื่อยๆไปไม่สวยไม่งามไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยดูไปเรื่อยๆมีความตายรออยู่เบื้องหน้า
พิจารณาซ้ำๆลงไปใจจะได้ไม่ไปติดนิ่งติดเฉยพิจารณาไปพอจิตมันเริ่มฟุ้งซ่านกลับมาทำความสงบแต่ระมัดระวังนะค่อยๆทำความสงบอย่าไปล็อกจิตให้นิ่งตอนแรกๆเราไม่ได้ไปบังคับจิตให้นิ่งหรอกนะเราพอนานถูกมันก็เป็นนิ่งขึ้นมาแล้วเราจำได้เฮ้ยจิตที่นิ่งๆมันเป็นแบบนี้เนี่ยเราเลยจงใจทำจิตนิ่งๆขึ้นมาอย่าไปจงใจทำจิตให้นิ่งๆตรงนี้เคลิ้มแล้วรู้สึกไหมพอนิ่งๆแล้วก็เคลิ้มรู้สึกอย่าให้มันล็อกเข้าไปข้างในนะติดอยู่ข้างในออกมาดูร่างกายไว้เบอร์สองเป้าหมายการภาวนาตอนนี้คือ รักษาศีลมีสติรู้สึกตัวให้บ่อยเพราะยังจมอยู่กับโมหะ มัวแทบทั้งวันและยังหลงนานขอหลวงพ่อชี้แนะด้วยค่ะภาวนาให้มันมีความสุขนะภาวนาอย่างสดชื่นค่อยๆภาวนาไปอย่าให้ใจมันเฉยๆแห้งแล้งไปนะภาวนาแล้วค่อยๆรู้สึกไปใจมีความสุขมีความเบิกบานนะฝึกทุกวันหายใจไปด้วยความรู้สึกตัวไปหายใจไปก็มีความสุขไปหลงไปคิดก็รู้ว่าหลงไปคิดหายใจไปแล้วจิตหลงไปคิดรู้ว่าจิตหลงไปคิดหายใจไปแล้วแน่นแสดงว่าบังคับไว้อย่าให้มันแน่นถ้าแน่นแสดงว่าจงใจมากไปบังคับมากไปหายใจไปอย่างมีความสุขไม่ใช่หายใจไปบังคับไปเห็นร่างกายหายใจใจเพียงแค่คนรู้สึกใจหนีไปคิดรู้ว่าใจหนีไปคิดหายใจไปนะแล้วใจหนีไปคิดแล้วรู้เอานะฝึกอย่างนี้เยอะๆเลยเบอร์สามมีจิตตั้งมั่นบ่อยขึ้นแต่เกิดได้ไม่นานก็จางคลายหายไปขณะที่จิตตั้งมั่นบางครั้งมีความรู้สึกควบคุมอะไรไม่ได้และตัวเรามีเพียงสิ่งที่รู้และถูกรู้ระหว่างวันรู้สึกตัวได้บ่อยขึ้นแต่ไม่บ่อยมากอยากทราบว่าจิตได้เดินปัญญาจริงๆแล้วบ้างหรือยังครับเดินแล้วนะแต่ว่าสมาธิมันยังไม่พอมันเดินได้สั้นๆนิดเดียวนะอย่าไปทำจิตให้ซึมนะสมาธิไม่ได้แปลว่าจิตซึมสมาธิเพราะจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวอย่างใจหลงไปคิดเนี่ยจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวจิตไปเพ่งไว้เนี่ยไม่ได้จิตอยู่กับเนื้อกับตัวนะจิตบังคับตัวเองอย่างตรงเนี้ยจิตไหลไปคิดแล้วนะจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวต่อไปนี้ทำกรรมฐานนะแล้วสังเกตไปตอนนี้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวตอนนี้จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวสังเกตนี้เรื่อยๆนะจะได้ทั้งสมาธิได้ทั้งปัญญาพื้นจิตนะมันเดินปัญญาง่ายหรอกขอให้มีสมาธิให้พอนะไปได้ดีใช่ไหมอย่าน้อมจิตให้ติดนิ่งอย่างนี้น้อมจิตไปให้นิ่งถ้าดูอย่างนั้นแล้วมันติดนิ่งนะมันดูร่างกายไปเลยเห็นร่างกายเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกไปเลยดีกว่าให้จิตไปติดล็อกนิ่งๆว่างๆอยู่เบอร์สี่ในรูปแบบทุกวันเดินจงกรมรู้สึกตัวสวดมนต์วันละ50 นาทีพยายามดูกายในชีวิตประจำวันมีความรู้สึกตัวแบบเกิดขึ้นเองได้บ้างแต่จะไม่แน่ไม่นอน
บางวันรู้ตัวได้บ่อย บางวันฟุ้งหลงยาว เหมือนสมาธิไม่ตั้งมั่น ขอคำแนะนำในการปฏิบัติค่ะ ที่ภาวนามันก็ดีขึ้นนะไม่ใช่ไม่ดีหรอกทำให้มันสม่ำเสมอไปมันก็ค่อยๆพัฒนา อยากพัฒนาเร็วจะไม่พัฒนาหรอกนะเพราะมันอยากอย่างตรงเนี้ยเราบังคับจิตของเรานะอย่าไปบังคับมันงงรู้ว่างงนะรู้ทันความงงมันผุดขึ้นมาแล้วก็งงแล้วไม่ต้องหาคำตอบแค่เห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นสิ่งนั้นก็ดับหนึ่งความงงเกิดขึ้นความงงก็ดับไปไม่ต้องส่งจิตไปสังเกตให้จิตมันเคลื่อนไปสังเกตรู้ว่าจิตมันเคลื่อนไปพื้นจิตมันก็ฉลาดดีหรอกนะถ้าสมาธิพอก็จะไปได้ดีกว่านี้พยายามฝึกให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวไว้จิตเคลื่อนแล้วรู้จิตเคลื่อนแล้วรู้บ่อยๆเนี่ยตรงนี้เคลื่อนแล้วเคลื่อนไปคิดทวนที่หลวงพ่อบอกเนี่ยเรารู้ทันจิตทำงานขึ้นมาเรารู้ทันไปสติก็จะดีขึ้นสมาธิก็จะดีขึ้นแล้วนิสัยอย่างนี้นะจิตมันเดินปัญญาได้คล่องไม่ต้องกลัวไม่เดินปัญญาหรอกเบอร์ 5 เบอร์ 5 ปฏิบัติในรูปแบบหลังตื่นนอน โดยรู้ร่างกายที่นั่งหายใจ มีบ้างที่ดูลมหายใจแต่รู้สึกอึดอัดเลยต้องดูร่างกายนั่งหายใจไปช่วงแรกหลงคิดนานจึงรู้สึกตัวตอนนี้รู้สึกตัวเร็วขึ้นพอจะแยกรูปแยกนามได้บ้างไม่แน่ใจว่าคิดไปเองหรือว่าเห็นได้จริงติดเพ่งหรือติดเฉยๆหรือไม่ขอหลวงพ่อเมตตาชี้แนะด้วยครับมันเห็นได้จริงๆนะรูปนามมันแยกแล้วนะเวลาใจเราตั้งมั่นขึ้นมารูปนามก็แยกไม่ใช่เรื่องยากหรอกแต่เวลาใจเราหลงไปไหมรูปนามก็หายไปมันก็เหลือแต่ความคิดหายใจแบบนั้นมันจะเหนื่อยนะมันจงใจหายใจมันจะเหนื่อยดูสบายๆไปเห็นร่างกายมันหายใจไปหรือเห็นร่างกายมันยืนเดินนั่งนอนไปเห็นร่างกายนั้นดีแล้วนะโดยวัยเนี่ยรู้สึกกายไว้ดีแล้วเพราะว่าถ้ารู้สึกเข้าไปที่จิตนั้นมันจะเคลิ้มง่ายเคลิ้มง่ายรู้สึกกายไว้ดีแล้วแต่ไม่เพ่งกายเนี่ยร่างกายยกมือรู้สึกยิ้มสิเนี่ยร่างกายยิ้มรู้สึกใช่ไหมรู้สึกไหมร่างกายเรายิ้มได้ใจเราก็เบิกบานไปด้วยสัมพันธ์กันนะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูกายได้ชำนิชำนาญเราก็จะเห็นจิตได้ชำนิชำนาญขึ้นที่ฝึกอยู่ใช้ได้นะไปฝึกอีกเบอร์ 6เบอร์ 6ปฏิบัติในรูปแบบโดยการสวดมนต์และนั่งสมาธิมีบทสวดมนต์และลมหายใจเป็นเครื่องอยู่ของจิตรู้สึกตัวได้ดีกว่าแต่ก่อนในระหว่างวันจะมีบทสวดผุดขึ้นมาเป็นบางครั้งจิตฟุ้งซ่านและหลงคิดนานเห็นจิตชอบวิจารณ์มีทิฏฐิมานะอัตตาสูงบางครั้งที่รู้สึกกายจะแน่นและเกร็งเวลาหลับตานั่งสมาธิจิตจะเคลิ้มขอหลวงพ่อชี้แนะการปฏิบัติด้วยค่ะขยับไว้นะเคลื่อนไหวอย่างขยับร่างกายขยับแล้วคอยรู้สึกไว้นะถ้านั่งแล้วมันจะเคยชินที่จะโน้มจิตให้นิ่งๆเข้าไปเคลิ้มไปให้เรากระดุกกระดิกแล้วรู้สึกไป
ก็ฉลาดนะเห็นกิเลสที่ดูยากนะที่ตัวเซลล์นะมานาอัตตาอะไรนะเห็นตัวนี้ได้แล้วเก่งนะดูได้ก็ดีแล้วละเคลื่อนไหวไว้แล้วก็รู้สึกไปใช้ลมอย่างเดียวมันละเอียดไปจะเคลิ้มง่ายนะใช้ของที่หยาบกว่าลมคือร่างกายรู้สึกเอาเบอร์ห้าย้อนกลับมาเบอร์ห้านิดหนึ่งอย่าไปเกรงในการภาวนานะอย่าไปเกรงใช่ไหมนะอย่าไปเกรงภาวนาอย่างนั้นเหนื่อยแล้วมันไม่ได้สมาธิที่ดีมันเหนื่อยเกินไปมันเครียดเบอร์สี่ฟุ้งนะดิ้นคลุกคลักคลุกคลักนะเบอร์สามแบบนี้ไม่เอานะนะกลับเข้ามารู้สึกตัวเองไว้เบอร์หนึ่งอะเราดันจิตขึ้นสูงไปเบอร์หนึ่งอะนะรู้สึกไหมเราดันจิตขึ้นไปจิตปกติเนี่ยรู้ไปนี่ดันขึ้นไปแล้วก็ไปเห็นเคลื่อนไหวได้นะอันนั้นถูกตรงที่เห็นนะแต่ตัวที่ดูมันไม่ถูกมันถูกล็อกเอาไว้อย่างเงี้ยเบอร์เจ็ดเป็นคนกลัวผีจึงสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืนตั้งแต่เด็กติดต่อกันกว่า20 ปีฝึกวสีในสมาธิควบเจริญปัญญาถนัดดูกายมากกว่าดูจิตคิดว่าแยกธาตุแยกขันธ์ได้แล้วสภาวะที่เด่นเวลาภาวนาคือเห็นกลไกการขุดถอนตัดหลุดออกคลายออกของบางสิ่งบางอย่างที่มีลักษณะเป็นแผ่นเป็นเส้นเป็นยางเหนียวตอนนี้ยางเหนียวเริ่มเบาบางลงมากกว่าในอดีตเรียนถามหลวงพ่อว่าผมทำวิปัสสนาได้จริงๆแล้วใช่ไหมและขอคำแนะนำเพิ่มเติมครับก็ทำได้นะทำแล้วมีกิเลสอะไรแทรกเข้ามานะเราคอยรู้ไว้อย่างถ้าเราภาวนาดีๆแล้วเรารู้สึกเราเก่งจังเลยอะไรเงี้ยเราก็รู้ทันนะงั้นเดี๋ยวตอนกิเลสหลอกคอยรู้ทันกิเลสเรื่อยๆไปอย่าบังคับจิตให้นิ่งตรงนี้บังคับจิตให้นิ่งอยู่นะจิตเลยในนิ่งๆปล่อยให้มันทำงานให้ได้อย่าไปรักษามันไว้มีสติให้ถี่ๆสติเป็นตัวรักษาจิตแต่ถ้าเราจงใจไปรักษาจิตซะเองประคองจิตมันกลายเป็นเพ่งถ้าเราจิตมันเคลื่อนไหวมันทำงานมันหยุดนิ่งเรามีสติรู้ไปเรื่อยๆนะสติมันจะรักษาจิตดีรักษาให้เองใจเราก็จะรู้ตื่นเบิกบานตรงนี้เราส่งจิตออกไปดูแล้วจิตมันเคลื่อนไปเราก็รู้ว่าจิตเคลื่อนตรงนี้เราดึงจิตเข้ามานะรั้งจิตเข้ามามันก็จะเริ่มแน่นๆเราก็รู้ว่าเราไปรั้งมันไว้ไปดึงมันไว้ลองหยุดซิหยุดปฏิบัติจิตตรงนี้ดีจำไว้นะจิตตรงนี้แหละคือจิตที่ถูกนะส่วนที่เป็นอย่างตะกี้เป็นจิตที่เราเมคขึ้นมาทำขึ้นมาตรงนี้แหละคือตัวจิตรู้จริงๆจิตรู้ไม่ได้อยู่ข้างในจิตรู้ไม่ได้อยู่ข้างนอกจิตรู้นั้นเราไม่ได้รักษาไว้ตรงนี้เริ่มรักษาแล้วรู้สึกไหมรู้ทันอย่างนี้นะตรงนี้แหละตรงนี้ถูกเป๊ะเลยนะ
ตอนที่กำลังยิ้มนั่นนะถูกเลย แล้วตอนที่ยิ้มหุบเนี่ยเริ่มเพ่งใหม่ ตอนนี้ยิ้มแต่เพ่งรู้สึกไหมยังแน่นๆอยู่นะงั้นเราจิตไปติดเพ่งอยู่ให้รู้ทันนะอย่าไปเพ่งไว้ปล่อยมันออกมาให้มันทำงานเนี่ยจิตมันเคลื่อนไปแล้วนะเรารู้ว่ามันเคลื่อนไปทำกรรมฐานไปแล้วก็รู้ทันจิตไปเรื่อยๆเบอร์ 8 เบอร์ 8 ปฏิบัติตามคำสอนหลวงพ่อด้วยใจรักมาราว5 ปี ได้เห็นความไม่เป็นกลาง ความเสื่อม ความเจริญ กิเลส และวิปัสสนูลักษณะต่างๆละเอียดขึ้นตามลำดับ มีศีล 5เป็นเครื่องรักษาจิต พบพุทโธครั้งแรกตอนจิตเห็นความเซ็ง เห็นกิเลสใช้กายบีบคั้นจิต โดยมีทุกขเวทนาเป็นอาวุธ เห็นสมาธิคอยช่วยลดแรงกระทบ เห็นทุกอย่างเป็นรูปนามที่เกิดดับ เห็นความไม่เป็นกลางขั้นละเอียดดับลง พบความสุขที่ไม่มีประมาณและไม่มีเจ้าของ ขอคำแนะนำจากหลวงพ่อด้วยครับ เราภาวนานะไม่ต้องละเอียดรู้อะไรเยอะแยะหรอกนะรู้เยอะๆเหนื่อยนะเราแค่เห็นสิ่งที่ปรากฏเฉพาะหน้าเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเห็นแค่นี้พอละถ้าเห็นเยอะแยะไปหมดนะใจมันจะฟุ้งนะเนี่ยมันเหนื่อยงั้นเอาปัจจุบันเท่านั้นเลยเอาคำเดียวเลยนะคือปัจจุบันรู้ลงปัจจุบันไปเรื่อยๆไม่งั้นจิตมันจะเดินปัญญาเยอะไปวิปัสสนูถึงเกิดขึ้นนะเวลามีวิปัสสนูมันจะเดินเหมือนเดินปัญญาเยอะเลยจริงมันฟุ้งงั้นเอาปัจจุบันคำเดียวเอาเท่านี้แหละ